สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็มาดูสภาพของฝนหลังฝนตกในสวนนะครับตอนนี้ก็พื้นที่ก็ยังแฉะอยู่นะครับยังไม่พร้อมที่จะลงอะไรสักอย่างเจอฝนตกหนักท่วมนะฮะบริเวณนี้ท่วมน้ำเพิ่งลดแฉะภาพเรือนยังแฉะอยู่นะตัวนี้ได้ลูกอยู่มะนาวอันนี้ต้นพริกขึ้นมาแซมก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละก่อน นี่นะมะนาวก็โอเคพอได้ลูกแล้วได้ลูกได้อะไรกินแล้วครับตลอดตัวนี้โอเคอยู่สองต้นนี้ยังนะครับพอดีมันมาเจอฝนตกพอฝนตกปุ๊บเราก็ยังทำอะไรไม่ได้นะตากแดดไว้อย่างนี้ก่อนก็วันนี้ก็ดูเมฆนะครับน่าจะมาอีกก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอันนี้เพราะว่ายังรกอยู่พื้นที่เมื่อวานก็ไปตัดหญ้าตัดไรนิดหน่อยหลังจากน้ำแห้งมะพร้าวแกงออกลูกดกเลย ช่วงนี้เนี่ยฮะเนื้อหนามะพร้าวแกงมะพร้าวกะทิเดี๋ยวดูส้มโมงนี่2 ต้นเป็นเครื่องปรุงใส่กับต้มเนื้อโอ้ยแซ่บมะพร้าวนี้ก็โอเคเริ่มโตแล้วน้ำหอมพันเตี้ยนี่ก็เป็นพวกกล้วยหอมทองแล้วก็คละกับหอมเขียวแถวนี้ก็โอเคครับลูกพันได้พันนะขยายไปเรื่อยๆนะหอมเขียวหอมทองโอ้ยดูใบต้องตัดออกอันนี้ยังไม่ได้เอามีดมานี่โอ้ยโชคดีที่โนรูเขาไม่ตกซ้ำไม่งั้นเราโหย
เสียดายมันจะมีน้ำไหลเต็มนี่เลยนี่เขียวใหญ่มะม่วงเขียวใหญ่ยี่ราใบยี่ราเผ็ดร้อนอร่อยเหมือนกันเป็นสมุนไพรด้วย บำรุงเลือดบำรุงลม ชมพู่ ชมพู่ตรงนี้ก็โอเคเริ่มโตแล้วนี่มาดูนี้พริกไทยต้นนี้ได้กินตลอดเลย สมบูรณ์ ได้ต้นเดียวนะครับได้ต้นเดียวพริกไทย ต้นนี้เขาออกให้ผมได้กินตลอดเลยก็ยังดีที่ยังอยู่ต้นหนึ่ง ไอ้นี้ต้นอะไรนะชาวเขมรเขาเรียกทมิงไตรเนี่ยมีอยู่จิ้มน้ำพริกอะไรเอามาลวกจิ้มเนี่ยทมิงไตรมันภาษาไทยเรียกอะไรเนาะคอมเมนต์มาหน่อยเด้อใช่โอ้ยก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนในส่วนหลังจากที่ฝนตกมาก็ทำให้สถานการณ์มันก็นะอย่างที่เราเห็นท่วมคือพันธุ์อาหารอะไรก็เสียหายตอนนี้ก็รอโอกาสรอเวลาที่เข้าย่างเข้าฤดูหนาวเราก็จะได้ปรับปรุงพื้นที่ใหม่ชวนชมมะเฟืองต้นมะเฟืองตะลิงปิงเชอรี่ผลใหญ่ดูฮะเอ็นต้นไม้ล้มอันนี้ก็เอ็นเกือบล้มแล้วครับต้นเชอรี่เดี๋ยวก็จะต้องตัดแต่งต้นใหม่นะแล้วก็ผลักให้เขาอยู่ให้ตรงหน่อยตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ฮะรอก่อนรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับต้นไม้ล้มฝนตกเชอรี่ของผมก็เอ็นก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ